มิ้นโฮหรือการ์ตูนผีของมิ้นจังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรากดเลยเรื่องของฉันมันเริ่มต้นขึ้นในเย็นวันศุกร์กลางหน้าหนาวในตอนที่ฉันเดินกลับบ้านหลังเลิกเรียนจู่ๆเจ้านำโชคแมวของคุณลุงข้างบ้านฉันก็กระโดดมาตัดหน้าของฉันซะอย่างนั้นว้ายนำโชคนั่นเองนึกว่าตัวอะไรฉันเดินกลับมาบ้านก่อนที่แม่ของฉันจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ช่วงบ่ายลุงข้างบ้านซึ่งเป็นเจ้าของเจ้านำโชคได้เสียชีวิตแล้วตาแกมีอายุเยอะแล้วแม่ฉันเล่าว่าวันนี้แกเกิดล้มอยู่ในบ้านของแกแล้วเกิดหัวใจวายขึ้นมาลุงแกตายแล้วจริงๆอ่ะแม่เมื่อกี้นี้หนูยังเจอเจ้านำโชคอยู่เลยนะจริงสิน้ำฝนแม่ถึงว่าล่ะเจ้านำโชคหายไปไหนที่แท้ก็ออกไปวิ่งเล่นอยู่นี่เองแบบนี้ใครจะคอยดูแลเจ้านำโชคต่อล่ะเนี่ยเป็นแมวดำซะด้วยสิคนยิ่งไม่ค่อยนิยมเลี้ยงกันอยู่ด้วยแม่กับฉันเป็นห่วงเจ้านำโชคมากแต่เพราะว่าแม่ของฉันแพ้ขนแมวจึงไม่สามารถรับเลี้ยงเจ้านำโชคเอาไว้ที่บ้านได้นอกจากให้อาหารมันบ้างในบางครั้งบางคราวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคืนนั้นในระหว่างที่พระสวดเสร็จแล้วจู่ๆเจ้านำโชคก็กระโดดขึ้นไปนั่งบนฝาโลงศพแล้วร้องเหมียวๆซะงั้นสวยแล้วไงอะไรอะแม่ก็คนโบราณเขาบอกว่าถ้าแมวดำกระโดดข้ามโลงศพหรือมายืนบนฝาโลงแบบนี้แล้วก็วิญญาณคนตายจะเฮี้ยนน่ะสิพอฉันฟังที่แม่พูดจบจึงได้แต่หน้าซีดไปด้วยความกลัวในทันทีและในคืนนั้นเองพอฉันกลับมาที่บ้านฉันก็ยังไม่นอนนั่งเล่นมือถืออยู่บนเตียงแล้วจู่ๆเจ้านำโชคมันก็กระโดดขึ้นมาร้องเหมียวๆอยู่ข้างขอบหน้าต่างห้องชั้น2ของฉันเฉยเลยฉันจึงลุกไปดูด้วยความประหลาดใจนำโชคแกกระโดดขึ้นมาบนนี้ได้ไงเนี่ยน้ำฝนพูดพลางเริ่มคิดว่าหน้าต่างห้องชั้น2ของตนก็สูงนะแต่ทำไมเจ้านำโชคถึงปีนขึ้นมาเกาะอยู่ที่ขอบหน้าต่างได้กันนะแต่ในระหว่างนั้นเองนำโชคก็กระโดดลงไปชั้นล่างอย่างเร็วน้ำฝนจึงมองตามนำโชคลงไปด้านล่างอ้าวไปซะแล้วก่อนที่น้ำฝนจะเห็นว่านำโชคมันไปยืนร้องเหมียวพลางจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่ตรงต้นไม้ด้านล่างน้ำฝนจ้องมองไปตรงต้นไม้นั้นด้วยความสงสัยก่อนที่น้ำฝนจะเห็นเหมือนมีเงาดำของใครบางคนยืนอยู่ตรงหลังต้นไม้ด้วยความตกใจน้ำฝนจึงรีบเดินถอยออกจากหน้าต่างและรีบเข้านอนในทันทีแต่มันก็ไม่ได้จบลงแค่นั้นเพราะในคืนวันนั้นเองช่วงประมาณตี 3หมาในซอยบ้านของน้ำฝนมันก็เกิดเห่าหอนกันเสียงดังมากไม่ยอมหยุดจนน้ำฝนรำคาญจนตื่นขึ้นมากลางดึกก่อนที่น้ำฝนจะรู้สึกรำคาญจึงเดินไปดูที่หน้าต่างว่าหมามันเห่าหอนอะไรกันเสียงดังและน้ำฝนก็เห็นเจ้านำโชคกำลังยืนจ้องอะไรบางอย่างอยู่เหมือนเมื่อตอนหัวค่ำเลยแต่ครั้งนี้สิ่งที่น่ากลัวและชวนสยองกว่านั้นก็คือน้ำฝนเห็นลุงข้างบ้านที่เพิ่งตายไปมายืนเล่นกับเจ้านำโชคอยู่สภาพของลุงนั้นมีสภาพที่เขียวช้ำเลือดช้ำหนอง
และดูน่ากลัวมากจนน้ำฝนตกใจสุดขีดก่อนที่น้ำฝนจะรีบไปปลุกแม่ให้ตื่นขึ้นมาแล้วเล่าสิ่งที่ตนเจอให้กับแม่ฟังในเช้าวันต่อมาแม่จึงพาน้ำฝนไปทำบุญเพื่อที่ส่วนกุศลไปให้ลุงข้างบ้านเพราะบางทีแกอาจจะมาให้เห็นเพราะอยากได้ส่วนบุญหรือยังมีห่วงอยู่ก็เป็นได้ช่วงเกร็ดความรู้เรื่องผีแมวดำเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ค่อยจะนิยมมากนักในบ้านเราเนื่องจากเชื่อกันว่าแมวดำนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายความโชคร้ายถ้าเลี้ยงไว้จะทำให้ทำมาค้าขายไม่รุ่งเรืองบ้างล่ะหรืออย่างเช่นบางคนจะบอกกันว่าถ้าใครเจอแมวดำวิ่งตัดหน้ารถหรือจู่ๆวิ่งตัดหน้าแสดงว่าคนนั้นกำลังมีเคราะห์ให้ระวังตัวไว้แต่มันก็เป็นแค่ตำนานความเชื่อที่คนโบราณได้เล่าสืบต่อกันมาแต่ในปัจจุบันนี้ก็มีหลายคนที่ชื่นชอบการเลี้ยงแมวสีดำเพราะเห็นว่ามันน่ารักดีแถมเลี้ยงแล้วก็ไม่เห็นจะโชคร้ายตามที่คนโบราณเล่าสืบต่อกันมาเลยสักนิดดังนั้นพี่จึงคิดว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ตำนานความเชื่อเท่านั้นที่ว่าแมวดำเป็นสัตว์เลี้ยงแห่งความโชคร้ายอันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะดูคลิปวิดีโอจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้กับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือขอเรื่องผีที่อยากให้เรานำมาทำเป็นการ์ตูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ